ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วชุดขาวชุดขาวขึ้นไปแล้วคันแรกแล้วก็มีรถเบนซ์ของครอบครัวตามเข้าไปติดๆนะคะคุณผู้ชมตามเข้าไปในเรือนจำได้เลยนะคะซึ่งตามรายงาน